ทุกคนมือใหม่หัดบล็อกนะคะวันนี้เราจะมาทำรูมทัวร์กันนะคะซึ่งจะเป็นรูมทัวร์ของมายที่อยู่ที่แควนฟิลด์นะคะซึ่งที่มาอยู่มันคือหอมันชื่อว่า Barnes Young Hall นะคะเป็นแบบ on campus accommodation เนาะซึ่งห้องที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นห้อง en suiteจะเป็นห้องที่ส่วนตัวมีห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็จะใช้ share kitchen นะคะก็คือจริงๆอันนี้เพิ่งเลิกเรียนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันคลายเครียดหน่อยก็เลยอยากจะลองมารีวิวห้องให้ทุกคนดูกันนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะก็โอเคอันนี้นะคะก็จะเป็นประตูส่วนโซนด้านล่างนะคะก็จะมีพวกรองเท้าโซนรองเท้าแตะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแจ็คเก็ตเนาะน่าจะมีแจ็คเก็ต2 ตัวที่ใช้บ่อยที่สุดช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างหนาวแล้วก็แบบมีฝนตกอะไรเงี้ยต้องใช้พวกที่แบบมัน waterproof นิดนึงแล้วก็มีกระเป๋าแบบสะพายเล็กๆนะคะแต่ว่าอันนี้จะใช้เป็นช่วงที่แบบไปเที่ยวมากกว่าไปเรียนไม่ค่อยได้ใช้พวก cleaning utilities ต่างๆนะคะก็จะมีพวกแปรงขัดรองเท้าไม้กวาดจิ๋วแล้วก็ที่ถูพื้นที่ล้างรองเท้าแล้วก็ทิชชู่ม้วนนะคะไว้เติมสต็อกแล้วก็กระเป๋าที่ไม่มีที่เก็บนะคะก็เลยมาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็มีไม้ถูพื้นถัดมานะคะด้านซ้ายมือเข้ามาตรงประตูก็จะเป็นจ้าจานเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนซึ่งห้องน้ำที่นี่ค่อนข้างเล็กเลยแต่ว่าสะอาดนะคะคือว่าสะอาดใช้ได้แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันไม่มีที่วางแบบสบู่อะไรเลยนี่ก็เลยต้องแบบวางบนพื้นบ้างอะไรบ้างซึ่งน่าอายมากแต่ว่านั่นแหละกระจกเยอะมากนี่ก็กระจกนะคะอันนี้ก็คือเยอะแล้วก็ storage ก็ค่อนข้างใช้ได้นะก็อันนี้เป็นฟองน้ำนะคะที่เอาไว้ล้างจานแล้วก็อันนี้ที่แขวนเอาไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้จริงๆเอามาติดเองจริงๆต้องดูพื้นผิวด้วยนะว่าติดได้ไหมอันนี้มันค่อนข้างแบบลื่นๆนะคะพอดีพ่อบอกว่าติดได้แล้วก็เลยติดต่อไปนะคะออกมาจากห้องน้ำก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้าอันนี้ก็เป็นตู้ใหญ่ซึ่งก็ใส่ของได้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะคะโต๊ะทำงานนะคะแล้วก็มีขนมต่างๆเต็มไปหมดก็คือจะเป็นคลังแสงของมายเองนะคะเป็นของที่เอามาจากไทยจานตรงนี้แล้วก็อันนี้ขนมซึ่งของจากไทยจะไปเติมเพิ่มอีกตอนกลับช่วงคริสต์มาสนะคะก็เป็นรูปนะคะก็มีโซนทำงานตรงนี้แต่ส่วนมากมายจะทำงานที่ไลบรารีมากกว่าเพราะว่าทำที่ห้องมันไม่ค่อย productive เท่าไหร่แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน supplement ต่างๆนานานะคะแล้วก็มีคีย์บอร์ดอยู่ข้างในคือไม่มีที่วางแล้วก็เลยต้องไปวางข้างในนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็ skin care แล้วก็ที่ชอบของโต๊ะนี้นะคะก็คือ storage มี3 ชั้นใช่ปะอันนี้ก็จะพยายามใส่ของที่จะหยิบบ่อยๆในนี้ก็จะมีพวกบัตรนักเรียนอะไรต่างๆนานานะคะก็อันนี้ก็จะเป็นพวก cosmetic skin care ที่สต็อกไว้นะคะข้างล่างก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านเยอะมากไม่รู้เอาอะไรมาบ้างแต่ว่าคือปลอดภัยเขาเรียกอะไรนะ be ready to get sick อะไรอย่างเงี้ยถัดมานะคะที่เห็นก็จะเป็นโต๊ะเนาะโต๊ะคือข้างล่างเป็นไฮไลท์สำหรับมายมากเพราะว่ามันเป็นที่เก็บกระเป๋าซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้มีกระเป๋าวางอยู่หน้าห้องใช่ปะแต่ว่าตรงเนี้ยคือมันเอาไว้เก็บของอย่างอื่นได้พวกถุงกระดาษลังอะไรมากมายก็จะเก็บไว้ในนี้นะคะซึ่งค่อนข้างใช้งานได้จริงก็จะเป็นแบบตู้เก็บของเนียนๆอยู่บริเวณนี้แล้วก็วิวหน้าต่างของไม้นะคะซึ่งชอบมากเป็นมุมที่ค่อนข้างชอบเพราะมันโปร่งโล่งแล้วมีดอกไม้นี่ดอกไม้แฟนซื้อให้นะคะวันครบรอบแล้วก็เอามาตั้งแล้วมันก็สวยมากมีต้นคริสต์มาสด้วยเห็นไหม just forget the Jack Daniel things นะคะช่างมัน แล้วก็จะมีในพาร์ทของเตียงนอนนะคะมายคิดว่าเตียงอันนี้มันไม่ได้เล็กมากแต่ว่ามันนอนคนเดียวมันเอาเป็นเตียงสำหรับนอนคนเดียวเนาะแล้วก็ของต่างๆนานาบนนี้ก็จะมีพวกอันนี้เพิ่มความน่ารักในแต่ละวันแล้วก็รูปครอบครัวนะคะเผื่อคิดถึงที่บ้านตัวนี้ก็จะเป็นพวกนาฬิกาเครื่องประดับต่างๆน้ำหอมเนาะถัดมาข้างๆเตียงก็จะมีฮีตเตอร์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นลำโพงแบบมีแม่เหล็กก็คือติดไว้ตรงนี้เพราะว่าหมายไม่ใช้ฮีตเตอร์อยู่แล้วเพราะว่าหมายเป็นคนขี้ร้อนเปิดแล้วมันแบบค่อนข้าง suffocating เลยไม่ค่อยเปิดกระจกจานเอาไว้เซลฟี่อะไรอย่างนี้ก็จะเห็นแบบดอกไม้ข้างหลังมันสวยมากมันน่ารักมาก
นะคะก็จะมีตามภาษาของคนตัวเล็กนะคะก็จะใช้โซนด้านล่างเป็นหลักด้านบนก็จะเก็บพวกชามแก้วมักหรือว่าจานกระดาษใช้ในครัวอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นคลังแสงเนาะเป็นแบบว่าอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆของเราด้านล่างนะคะก็จะมีเกะด้วยก็คือค่อนข้างรกนั่นแหละแล้วก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวสุดที่รักของเราเองวันนี้นะคะก็มีการหุงข้าวไว้นิดหน่อยกะจะทำกับข้าวเนาะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เป็นหม้อหุงข้าวที่ฟ้าวตู้เย็นแล้วก็ตู้เย็นนะคะก็จะมี2ตู้อย่างนี้เป็นข้างบนเป็นตู้เย็นตู้แช่ธรรมดาแล้วก็ข้างล่างเป็นช่องฟรีซนะคะจ้าจานก็คืออันนี้คือของไม้ชั้นของไม้นะคะก็จะมีผลไม้ต่างๆนานาด้านนี้ก็จะมีซอสโคชูจังแล้วก็เกทชัพแล้วก็อันนี้นมของไม้ที่เหลือก็เป็นของเพื่อนนะคะอ๋อผักอันนี้ก็ของไม้แครอทกับเขาเรียกอะไรผักกาดประมาณนี้ห้องครัวที่ไม้ได้อะมันใหญ่สะดวกสบายมากๆแบบกว้างแล้วก็แบบมีตู้เป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้มีตู้โซนตู้เย็นอะไรก็คือค่อนข้างใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ flatmate อะทุกคน nice แล้วก็ clean เขาเรียกสะอาดแบบไม่มีปัญหาแบบว่าอะไรอะเหม็นสกปรกซิงค์นู่นนี่นั่นไม่มีเลยคือทุกคนแบบทำความสะอาดเรียบร้อยต่อให้มีการจัดปาร์ตี้เขาก็จะคลีนตลอดแบบเก็บกวาดให้ทุกเช้าอะไรเงี้ยคือเลิศแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าข้อเสียอย่างเดียวของที่นี่ก็คือมันห้องมันไม่ค่อย soundproof เท่าไหร่นะกำแพงอ่ะอาจจะกั้นเสียงได้ระหว่างห้องแต่ว่าเวลาเดินตรงโถงข้างนอกอ่ะจะได้ยินเสียงจากห้องทะลุประตูไปเลยคือเสียงคือไม่เก็บเสียงเลยงงปะแล้วก็แบบหน้าต่างเนี่ยนี่อยู่ชั้น2คือจริงๆก็คือนับเป็นชั้น3ที่ไทยนะคะแต่ที่นี่เขาเรียก second floor แต่ว่าเนี่ยอยู่บนนี้นะแต่ได้ยินคนคุยกันข้างล่างถ้าใครมาคุยกันข้างหน้าก็คือได้ยินทุกอย่างมันแบบค่อนข้างมีปัญหาเรื่องเสียงถ้าใครนอนหลับยากแบบไม่รู้ว่าเป็นทั่วไปไหมหรือว่าเป็นแค่ที่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็สำหรับวันนี้นะคะมือใหม่หัดบล็อกมือใหม่หัดรีวิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสนะคะในคลิปหน้าบ๊ายบาย